สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้ดำเนินรายการโดยสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฏฐกรวีสุนทรวันนี้พบกับดิฉันกาญจนาเทพน้อยอวยพรทองศรีค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้ก็นำสาระดีๆในช่วงสาระน่ารู้และก็สัปดาห์นี้ก็มีของดีๆมาฝากกันค่ะน้องแอลสาระน่ารู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะก็มาจากหนังสือที่มีอยู่ในสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงนั่นเองนะคะและวันนี้เรามีอะไรมาฝากกันบ้างคะพี่อวยสำหรับวันนี้นะคะก็มีความรู้เกี่ยวกับอาหารการกินแห่งลุ่มทะเลสาบสงขลามาฝากกันค่ะน้องแอลค่ะพี่อวยหลายคนที่เคยไปเยี่ยมเยือนลุ่มทะเลสาบสงขลามาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชก็คงจะได้มีโอกาสลิ้มชิมรสอาหารพื้นถิ่นเขาเรียกอาหารพื้นถิ่นและก็คงจะถูกอกถูกใจในรสชาติซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเครื่องปรุงสดๆซึ่งได้มาจากระบบนิเวศของลุ่มทะเลสาบสงขลาทั้งกุ้งหอยปูปลาและก็ผักสดหลายชนิดจะถูกนำมาปรุงรสเป็นอาหารจานเด็ดมากมายค่ะน้องแอลทั้งประเภทอาหารคาวหวานแตกต่างไปตามฤดูกาลแต่ด้วยความรู้และภูมิปัญญาที่เอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยซึ่งหาจากท้องถิ่นมาปรุงแต่งเป็นอาหารการกินให้มีรสชาติเฉพาะจานแตกต่างกันไปค่ะน้องแอลค่ะพี่อวยอาหารการกินของแต่ละพื้นที่นะคะที่ได้สะท้อนถึงภูมิปัญญาและวิถีวัฒนธรรมของชุมชนในความสามารถในการนำเอาวัตถุดิบมาดัดแปลงปรับปรุงสร้างสรรค์เป็นอาหารที่อร่อยจนเมื่อได้ริมรสครั้งแรกก็ติดใจอยากหาโอกาสมาชิมอีกครั้งอาหารจานเด็ดที่นำมาเสนอเป็นเพียงบางชนิดจากจำนวนอาหารจานเด็ดอีกหลายร้อยจานนะคะซึ่งสะท้อนวิถีการกินการอยู่ของชุมชนรอบลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่าอาหารแต่ละจานมีการปรับเปลี่ยนไปตามวิถีและสภาพธรรมชาติในแต่ละช่วงฤดูกาลทำให้วัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารจะแตกต่างกันไปตามชนิดของพืชสัตว์ที่หาได้ค่ะพี่อวยค่ะเราก็มาพูดเกี่ยวกับตาลโตนดและการผลิตน้ำตาลกันดีกว่าน้องแอลค่ะตาลโตนดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเห็นยืนต้นอยู่ตามทุ่งนาโดยเฉพาะทุ่งนารอบทะเลสาบสงขลาในช่วง40ปีก่อนนั้นก็อยู่มากมายมีอยู่มากมายแต่ตอนนี้ขนาดนี้ก็รู้สึกว่ามันก็ลดน้อยลงไปก็เริ่มจะมีการอนุรักษ์กันไปบ้างแล้วนะคะตาลโตนดเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์มนุษย์นำมาใช้ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วก็ทำอาหารได้ด้วยนะคะต้นแก่จัดเนี่ยสามารถนิยมมาแปรรูปได้ไม้จะเป็นไม้เนื้อดีมากทนทานมากใบตาลเนี่ยจะนำมาตากแห้งทำจัดสารก้านใบใหญ่จะทำเป็นรั้วบ้านหัวผลอ่อนมาทำเป็นอาหารผลหนุ่มก็จะให้น้ำลูกตาลสดเจ้าตาลนำมาเชื่อมก็ได้ถ้ากินสดก็จะหวานดีผลแก่มาทำเป็นขนมให้มีสีเหลืองนวลได้หลายชนิดยอดงวงตัดและคาบหมักในกระบอกถ้าเป็นน้ำตาลแล้วเรามาหมักในกระบอกแล้วก็ใส่เคี่ยมเข้าไปก็จะกลายเป็นน้ำตาลเมาบ้านเราเรียกว่าหวากน้องแอลค่ะพี่อวยเคยกินไหมคะหวากเคยชิมมาบ้างนิดหน่อยสมัยอร่อยไหมคะก็เปรี้ยวขมฝาดรสชาติเป็นหลายอย่างอ๋อค่ะก็กล่าวขานกันว่าน้องเอ๋อยู่อำเภออะไรคะอยู่อำเภอละโนดค่ะพี่อยู่สติงพระพอดีเลยกล่าวขานว่าในเขตอำเภอสติงพระเนี่ยการทำงานบ้านเราคือเรียกว่าทำงานชั้นสูงทำงานชั้นสูงนี้ไม่มีซีนะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นระดับเพราะเท่าหนูก็ทำงานชั้นสูงขึ้นตาลด้วยเขาเรียกว่าเป็นระดับคือมันมีต้นเตี้ยต้นสูง ก็ต้องปีนป่ายกันไปตามระดับเพราะฉะนั้นการทำงานชั้นสูงเนี่ยก็จะขึ้นต้นตาลเนี่ยไปปาดห่วงตาลเป็นการปาดห่วงตาลนี่น้องเอ๋เป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะถ้าปาดไม่ดีมีดไม่คมรับไม่ดีปาดแล้วก็ทำให้ไอ้หน้าห่วงมันเสียเสร็จแล้วมันจะช้ำไอ้น้ำตาลตรงเนี้ยมันจะไม่ออกมากเพราะฉะนั้นก่อนที่จะปาดตาลเนี่ยจะสังเกตว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะรับมีดก่อนรับมีดในคมมากเลยก็ขึ้นไปปาดพอปาดมันจะไม่มีรอยแผลไม่มีรอยบาดแผลทำให้น้ำตาลเนี่ยนะมันจะหยดดีมากเลยค่ะน้องแอลก็
ท้องถิ่นบ้านเรานอกจากทำเป็นน้ำตาลแล้วก็มีการทำเขาเรียกว่าหวากใช่ไหมคะ ค่ะ ก็มีการก็มันผิดตามทั้งเรื่องทางด้านกฎหมายสัมปทานมิตรเนี่ยของรัฐเนี่ยจะคอยจับคนทำหวากหรือทำน้ำตาลเมาเนี่ยแต่ถ้าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวิถีชีวิตของคนลุ่มทะเลสาบมากกว่าน้ำตาลเมาก็คือน้ำตาลน้ำส้มแล้วก็น้ำผึ้งในเวลาต่อมาซึ่งจะไปเสริมให้อาหารหรือขนมมีรสเลิศค่ะ แล้วก็ฤดูกาลขึ้นตาลนะคะ ไปปาดงวงเริ่มในเดือนอ้ายธันวาคมใช่ไหมคะพี่อวย จ้า ถึงเดือน8เดือนกรกฎาคมนะคะก่อนเริ่มในวันแรกต้องดูงวงตาลว่ายาวได้ขนาดแล้วงวงตัวเมียจะให้น้ำตาลหวานกว่าตัวผู้ตัวเมียออกผลส่วนตัวผู้ออกแต่งวงและมีพ่อเฒ่าหรือผู้อาวุโสดูฤกษ์ยามการขึ้นต้นตาลเมื่อได้วันดีแล้วก็ปีนขึ้นไปทางพระองค์หรือองค์นำไม้คาบไปคาบหรือหนีบงวงตาลอยู่ประมาณ15วันเช้าเย็นวันหรือวันละครั้งต้นตาลที่จะเริ่มให้น้ำตาลหรือปาดได้ต้องมีอายุประมาณ65ปีขึ้นไปพี่ก็ น้อง เพิ่ ว่าง มัน รู้ แก่ ว่า ไปนะพี่อวย ใช่พี่ก็เพิ่งรู้ว่า65ปีก็ใช้เวลา บ้าน นาน พี่อ เห วย มือน นี่ กั ประมาณเท่าไหร่อะคะถึงจะปาด พี่ น้ำตาล ไม่แน่ใจ ได้ นะแต่ว่าพี่เกิดที่นั่นแล้วก็รู้ว่าเขามีทำอาชีพนี้กันอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าอายุต้นตาลในประมาณกี่ปีคะน้องแอล ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จึงนำกระบอกใส่โคลนจากหัวนาไปหมักแช่งวงตาลไว้อีก 2-3 วัน แล้วในเช้าวันต่อมาก็ถอดกระบอกแช่ออกปล่อยให้งวงแห้งไปจนเย็น จึงขึ้นไปลูดดินงวงตาลออก แล้วเริ่มใช้มีดปาดตาลซึ่งมีความคมเฉพาะของมันปาดตาลให้น้ำตาลหยุดย้อยทิ้งไว้อย่างน้อย2 คืนไม่ต้องเอากระบอกไปรองรับปล่อยให้ถูกแดดและลมแล้วนำมาปาดในวันที่3เพื่อให้น้ำตาลหยุดลงในกระบอกที่มีไม้เคี่ยมเล็กน้อยน้ำตาลที่ได้จะเป็นน้ำตาลหวานทิ้งไว้4 วันก็จะเป็นน้ำตาลเมาหรือหวากการใส่เคี่ยมมีผลต่อการเป็นหวากเร็วหรือช้าโดยปกติรู้กันในคอหวากว่าลูกยอดหรือน้ำตาลเมาที่ได้มาจากบนต้นนับเป็นสุดยอดของเมาไว้แกล้มกับปลาย่างอย่างดีเลยค่ะพี่อวยน้องแอลพี่เสริมสักนิดเนี่ยก่อนที่จะเอากระบอกเนี่ยไปรองรับน้ำตาลบนต้นตาลเนี่ยเขาจะต้องมีการเขาเรียกว่าลวกบอกลวกให้บอกมันสะอาดให้บอกมันลักษณะว่าพอน้ำตาลหยดแล้วครั้งคืนอย่างเนี้ยมันจะไม่เสียจะไม่มีรสเปรี้ยวนะคะสำหรับต้นตาลที่จะให้น้ำตาลเปรี้ยวหรือหวานมากน้อยขึ้นอยู่กับฤดูกาลและดินในบริเวณนั้นด้วยนะน้องแอลนะชาวบ้านเนี่ยจะนำน้ำตาลมาใส่ในโอ่งหรืออ่างหรือเนียงมันเราเนี่ยแล้วปิดฝามิดชิดก็จะเป็นน้ำเปรี้ยวมาหมักน้ำเปรี้ยวก็คือน้ำส้มโหนดมันเรานี่แหละก็อยู่ได้นานเป็นปีทีเดียวหากนำน้ำตาลโหนดมาเคี่ยวในกระทะก็จะได้เป็นน้ำผึ้งถ้าเรามาหมักน้องแอลถ้าเรามาหมักเนี่ยใส่เคี่ยมเข้าไปมันจะเป็นน้ำส้มน้ำหวากแต่ถ้าเรามาเคี่ยวจากน้ำตาลสดๆนี่เรานำมาเคี่ยวเนี่ยมันจะเป็นน้ำผึ้งโหนดน้ำตาลโหนด3 ปี๊บน้ำตาลโหนด3 ปี๊บนะคะเคี่ยวได้น้ำผึ้ง1 ปี๊บขึ้นอยู่กับดินดังกล่าวดินเหนียวจะมีน้ำตาลดีกว่าดินทรายค่ะการเคี่ยวน้ำตาลโหนดเนี่ยการเคี่ยวน้ำตาลโหนดเป็นน้ำผึ้งนั้นน่ะภูมิปัญญาชาวบ้านทำอาหารอีกอย่างหนึ่งของลุ่มทะเลสาบสงขลาการเคี่ยวน้ำผึ้งในกระทะใหญ่จะต้องใช้ไฟจากไม้ฟืนมากเช่นทางโหนดปีกไม้ยางก็หากันแถวข้างๆบ้านเนี่ยค่ะหรืออาจจะใช้วัตถุดิบอย่างอื่นอย่างเช่นแกลบเนี่ยข้อดีของแกลบอย่างนะกับกับไม้ฟืนเนี่ยที่เราจะมาเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยแกลบเนี่ยจะทำให้ไอ้น้ำผึ้งเนี่ยสีสวยขาวและมีรสชาติดีเพราะฉะนั้นแล้วแต่วัตถุดิบจะหาได้มากน้อยขนาดไหนหรือว่ามีความสะดวกมากน้อยแค่ไหนนะลำดับต่อมาคือน้ำตาลแว่นเนี้ยนำไปเป็นส่วนของความหวานของขนมมากมายนำไปเป็นประกอบอาหารได้ทั้งเผ็ดข้าวหวานแม้กระทั่งน้ำซุปหรือน้ำพริกของสูตรทะเลสาบสงขลาเราเนี้ยจะใส่น้ำผึ้งโหนดเล็กน้อยซึ่งจะทำให้เพิ่มรสชาติที่แสนอร่อยมากขึ้นค่ะน้องแอลค่ะพูดเล็กก็หิวเลยนะคะพี่อวยช่วงแนะนำหนังสือใหม่วันนี้เรามีหนังสือใหม่มาแนะนำกันค่ะเรื่องคนเฒ่าเล่าเรื่องเมืองสงขลาสีสันวันวานย่านเมืองเก่า
คำนิยมโดยศาสตราจารย์ดร.วิษณุเครืองามจัดพิมพ์โดยศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นผ่านการบอกเล่าถึงเรื่องราววิถีชีวิตต่างๆของชาวสงขลาบ่อยางที่ใครๆหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนท่านผู้ฟังสามารถหาอ่านได้ที่สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฏฐกวีสุนทรชั้น 4 ห้องสารสนเทศภาคใต้ค่ะประชาสัมพันธ์ห้องสมุดชวนแฟนรายการวิทยุห้องสมุดวาไรตี้ร่วมกิจกรรมฟังแล้วมิ้นรุ่นรางวัลสุดชิคทุกเดือนนะคะกติกาการร่วมสนุกเพียงท่านฟังรายการวิทยุมอ FM 88ช่วงห้องสมุดวาไรตี้ทุกๆวันจันทร์เวลา 11.30 ถึง 12.00 กดไลค์แฟนเพจ Facebook สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงแล้วโพสต์ข้อความมาที่เพจแสดงความคิดเห็นติชมหรืออยากให้เราเพิ่มเติมอะไรในรายการวิทยุอย่าลืมติดแฮชแท็กห้องสมุดวาไรตี้ข้อความไหนโดนใจดีเจห้องสมุดรอลุ้นรางวัลได้เลยนะคะหอสมุดคุณหญิงหลงขยายเวลาเปิดให้บริการช่วงก่อนสอบและช่วงสอบปลายภาควันที่ 21 พฤศจิกายน ถึง 18 ธันวาคม 2559 ช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ห้องสมุดจะเปิดทำการเวลา 8:30 น. ถึง 23:30 น. วันเสาร์อาทิตย์ห้องสมุดเปิดทำการ 9:00 น. ถึง 19:30 น. ก็ขอเชิญชวนนะคะท่านที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะก็ไม่ไปไหนวันเสาร์อาทิตย์หรือเวลาว่างช่วงตอนเย็นอะไรก็ห้องสมุดเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะ บริการเสริมความรู้มีหลายสาระมีหลายประเภทมากมายเลยทีเดียวนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ